สวัสดีครับพวกบช่องเออีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอดีมีคำถามหนึ่งนะครับจากเพื่อนสมาชิกนะถามว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าเพลาขับเราเสียนะสำหรับรถขับหน้านะครับนะมีวิธีดูง่ายๆครับเราต้องแยกกันเป็น2กรณีก่อนนะครับสองช้อยนะช้อยที่1นะครับตัวนอกนะครับกับช้อยที่2ตัวในครับคราวนี้เรามาดูเรื่องตัวนอกก่อนนะครับตัวนอกเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเพลาขับตัวนอกเราเสียอาการอย่างนี้คือเพลาขับตัวนอกเสียนะฮะนั่นก็คือว่าเวลาเรายูเทิร์นนะครับเราหักพวงมาลัยสุดถูกไหมครับเวลาหักพวงมาลัยสุดเสร็จปั๊บเนี่ยเวลาเราออกตัวมันจะมีเสียงดังกึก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 นะถ้าอาการอย่างนั้นนะครับใช่นะฮะตัวนอกนะครับหรือกรณีที่หักหมุนอีกทางนึงนะครับแล้วออกตัวนะมันก็จะดังกึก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 มันจะรู้สึกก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 ึกเลยนะอันนั้นคือพอขับตัวนอกเริ่มมีปัญหาอาจจะว่าหลวมหรือว่าเริ่มที่จะหลวมหรือยางหุ้มเผามันขาดนะครับแล้วก็จาระบีมันหมดไปแล้วนะมันก็จะมีช่องว่างนะครับมันก็จะทำให้เกิดเสียงกึกกักกึกกักกึกกักเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ลามไปเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับต้องยกเส้นนะฮะคราวนี้เรามาดูกันถึงตัวในบ้างนะครับตัวในเสียเนี่ยอาการเนี่ยเราจะจับได้จากการที่รถเนี่ยเวลาเราวิ่งที่ความเร็วนึงนะครับสมมุติเราขับสักช่วงออกตัวจนถึง20ไม่ดังนะจะไปดังช่วง20ถึง30อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีเสียงหอนรู้สึกหอนได้นะแต่ว่าต้องแยกให้ออกนะครับหอนจากยางหรือหอนจากอะไรนะฮะหรือหอนจากลูกปืนล้ออันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับนะแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเพลานะครับสมมุติว่าเราขับอยู่สักออกตัวจาก0ถึง20ไม่ดังนะมาดังช่วง20ถึง30นะครับพอเลย30ไปเงียบนะอันนี้แหละครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่เพลาขับนะให้ช่างเขาลองเช็คดูนะครับบางทีอาจจะเป็นแค่จาระบีมันกระเด็นออกไปแล้วเนื่องจากว่ายางหุ้มเพลาขาดนะลองเปลี่ยนยางหุ้มเพลาแล้วใส่จาระบีดูก่อนนะครับสำหรับอาการทั้ง2อาการนี้นะครับก็ต้องพิจารณาว่าอาจจะซ่อมคุ้มหรือว่าอาจจะเปลี่ยนยกเส้นจะคุ้มกว่านะครับก็แล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเพราะแต่ละรุ่นบางรุ่นก็ไม่ทำสแปร์มาไม่ทำอะไรมานะครับทำมาทั้งเส้นเลยขายทั้งเส้นอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับรถนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ